โดดแรกหล่อโดนใจโดดต่อไปอ้าวไหนเป็นอย่างนั้นอ่ะคิดย้อนกลับมาดูกันใหม่แบบช้าๆชัดๆสาเหตุของเรื่องนี้มันคือลมคุณดูสิครับลมมันแรงขนาดไหนลมแรงขนาดนี้ก็ยังจะโดดจะทำด้วยอะไรเหตุการณ์นี้ก็คือรูปภาพด้านข้างครับแล้วก็ยังจะโดดสังเกตดูตอนขึ้นนะฮะลมพัดล้อหน้าไปก่อนล้อหลังตามไปแล้วก็เป๋นะฮะทีนี้จะหายแวบเลยครับแล้วมาดูวันก่อนนะฮะวันที่ไม่มีลมทั้งพัก no hand no foot pan หรือว่า nothing อย่างผิวอะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโดดวันที่มีลมแรงบาย